สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัยดำจิมัยชื่อเล่นชื่อเลครับอยู่ป .3 ครับวันนี้จะมาหน้ามานีบทที่17เรื่องเที่ยวชายทะเลครับมาดูก่อนผลิตผลจากไร่กำไรมากลุงจึงอยากให้บำเหน็จกันทั่วหน้าจึงจัดสรรแบ่งกำไรในอัตราต่างยินดีปรีดากันทุกคนเงินยังเหลือลุงว่าพาหลานเที่ยวดูทะเลน้ำเขียวเล่นสักหนคมนาคมดีคมนาคมดีมีรถยนต์ทุกแห่งหนไปได้สบายกระไรวีระว่าอยากพาเพื่อนไปด้วยลุงก็ช่วยรับรองดูแลให้เพชรมานะมานีและชูใจปิติก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันป้าหาของฝากน้องให้พร้อมสันรถมารับรถมารับเช้าวันเสาร์ไม่แปรผันออกเล่นฉิวลิ้วสู่ที่หมายพลันต่างสุขสันต์ลุงหลานสำราญใจลุงชี้ให้หลานดูแนวภูเขากั้นเขตเรากับพม่าเป็นทิวใหญ่ยาวเป็นพืชสูงเด่นแลเห็นไกลเกือบสุดใต้ของประเทศเขตพรมแดนถึงประจวบคีรีขันธ์ตะวันบ่ายพบน้องชายป้าสะใภ้ใจดีแสนให้พักบ้านหลังใหญ่ไม่ขาดแคลนอยู่สบายเหมือนแม่นอยู่บ้านตนเหมือนแม้นอยู่บ้านตนเป็นหมู่บ้านเรียงรายริมชายหาดดูสะอาดเรียบร้อยทุกแห่งหนเขาเลี้ยงชีพด้วยประมงกันทุกคนไม่มีใครขัดสนเพราะหมั่นเพียรเด็กตื่นเต้นเห็นทะเลช่างกว้างใหญ่อ่าวโค้งไกลเห็นเรือเกลื่อนเหมือนภาพเขียนนกนางนวลโผผินบินวนเวียนบางหันเหียนเป็นหมู่อยู่แสนไกลลุงพาหลานเดินเรียบเลาะริมหาดคลื่นซัดสาดกระเซ็นฟองละอองใสเก็บเปลือกหอยสีสวยฝากใครบ้างวิ่งไล่ปูล้มทับกันเด็กว่าน้ำทะเลรสเค็มเหลือยังกับเกลือเจือปนในน้ำยังกับเกลือเจือปนยังกับเกลือเจือปนในน้ำนั่นลุงจึงเล่านิทานดึกดำบรรพ์เทวดาสาป
วดาสาบสรรเค็มระคน มีภูเขาหลายลูก คนถูกสาปเพราะใจบาปหยาบคายร้าย สับสน แบ่งดินแดนเป็นทวีปทั่วสกล ทั่วสกล ทั่วสกล ทั้งผู้คนผิวพรรณต่างกันไป แล้วลุงพาหลานลงอาบน้ำเล่น ที่ว่ายน้ำไม่เป็นเล่น ใกล้ๆบ้างดำผุดดำว่ายสบายใจ เป็นครูใหญ่จึงกลับบ้านกินข้าวปลา เป็นครู เป็นครูใหญ่จึงกลับบ้านกินข้าวปลา ได้ลิ้มลองของทะเล กุ้งปูหอยแสนอร่อยรสเลิศเป็นหนักหนา กินเสร็จช่วยเก็บกวาดสะอาดตา แล้วลงนั่งสนทนาที่หาดทราย แล้วนั่งสนทนา แล้วลงนั่งสนทนาที่หาดทราย แสงจันทร์ผ่องส่องพื้นทะเลกว้าง ดูเวิ้งว้างห่างไกลจนใจหาย เรือหาปลาแลลิบอยู่เรียงราย มองคล้ายดวงประทีปประดับทะเล ลุงเล่าว่าเรือหาปลาเวลากลับมากมายเหมือนกองทัพใช้แซงเซ ใช่ เหมือนกองทัพ ใช่ เหมือนกองทัพใช่ แซงเส แซงสีปลาติดโปะ ปลาติดโป๊ะ ปลาติดโป๊ะแห่อวนเอามาเท เป็นสินค้าส่งเร่ขายทั่วไทย วันรุ่งขึ้นถึงเวลาจะลาจากเจ้าของบ้านมีของฝากถุงใหญ่ๆ ทั้งปลาหมึกกุ้งแห้งแบ่งให้ไป ลุงขอบใจชวนหลานกล่าวคำลา แล้วขึ้นรถกลับถึงบ้านเวลาบ่าย ลุงส่งหลานทุกรายแสนหันษา ทั้งพ่อแม่ ย่ายายต่างปรีดา ได้กุ้งปลาเป็นของฝากมากทุกคน เด็กๆต่างเล่าเรื่องไปเที่ยวเตร่ชายทะเล แสนสุขทุกแห่งหน ต่างขอบคุณน้ำใจลุงเหลือล้น ขอให้ผลผลิตดีทุกปีขอบคุณครับ